ลึกมากครับตรงนี้สังเกตเม็ดตาครับเม็ดตาจะลึกมากคมลึกมากเลยสีลุ้งเลยครับนี่เป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกนิยม